วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเวทีท้องถิ่นนะคะวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยกับการหยิบยกเรื่องราวในท้องถิ่นมารายงานมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามสถานการณ์กันค่ะคุณผู้ชมคะหากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะใครได้ชมรายการเราคงจะเห็นเลยค่ะว่าอุ๋ยเนี่ยพาคุณผู้ชมนะคะลงไปหลายพื้นที่ด้วยกันทั้งไปท่องเที่ยวก็ดีไปดูเรื่องของการทำอาชีพต่างๆก็ดีหลายคนก็คงจะนำไปใช้นำไปปรับแล้วนะคะในส่วนของการลงพื้นที่แล้วก็ได้เห็นตัวอย่างต่างๆค่ะหนึ่งในพื้นที่ที่อุ๋ยได้ลงไปนะคะก็คือที่เมืองโบราณนะคะอยู่ในจังหวัดหนึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีกันมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์แรกหลังเทศกาลสงกรานต์ก็เลยมีกิจกรรมค่ะให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกันด้วยเหมือนกันนะคะเป็นกิจกรรมที่ให้ตอบคำถามเข้ามาค่ะว่าเมืองโบราณอยู่ในจังหวัดอะไรนะคะและปีนี้เป็นปีที่ครบรอบปีที่เท่าไหร่นะคะสำหรับเมืองโบราณแห่งนี้นะคะให้คุณผู้ชม5ท่านแรกตอบคำถามเข้ามานะคะโทรเข้ามาที่ 0850662099 นะคะเฉพาะช่วงเวลาของรายการเราเดี๋ยวจะหมดเวลาในช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะคะตอนนี้ก็ยังคงมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงค่ะสำหรับ5ท่านแรกก็จะได้รับเสื้อยืดสวยๆแบบนี้ไปนะคะจากเมืองโบราณนะคะไปเที่ยวมาก็มีของฝากติดไม้ติดมือมาให้คุณผู้ชมด้วยนะคะเป็นเสื้อยืด1 ตัวนะแล้วก็เป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะถุงผ้าแบบนี้นะคะนำไปเลย2 อย่าง1 ชุดเนี่ยนะคะทั้งเสื้อแล้วก็ถุงผ้าเมืองโบราณอยู่ในจังหวัดอะไรและปีนี้นะคะเมืองโบราณเนี่ยครบรอบกี่ปีแล้วก็ร่วมสนุกกับเราได้นะคะเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งที่หน้าจอนะคะจนถึงจบรายการนะคะ5 ท่านแรกก็จะได้รับไปค่ะทีนี้มาติดตามเรื่องราวข่าวสารของเรากันบ้างตอนนี้นะคะหลังเทศกาลสงกรานต์ก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้วเหมือนกันนะคะหลายพื้นที่กำลังจะเจอกับพายุฤดูร้อนค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ตั้งแต่วันที่21 ถึง 23 เมษายนนะคะหลายภาคค่ะจะเจออากาศร้อนจัดแล้วก็เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกนะคะก็โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงวันที่ 21 ถึง 23 เมษายนค่ะภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกจะได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันในช่วงวันที่ 22 ถึง 25 เมษายนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้นนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้ใหญ่ก็ให้ห่างเอาไว้ป้ายโฆษณาต่างๆสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงห่างเอาไว้ค่ะเพราะว่าพายุลมแรงเดี๋ยวจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะคะส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะเขื่อนใหญ่ๆทั่วประเทศตอนนี้นะคะหลายที่มีปริมาณน้ำลดลงค่ะในขณะเดียวกันก็ยังคงต้องส่งน้ำเพื่อการบริโภคอุปโภคกันอยู่นะคะเพื่อที่จะรักษาระบบนิเวศอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูแล้งในเดือนเมษายนนี้ปริมาณน้ำส่วนหนึ่งเขาบอกว่าต้องสำรองเอาไว้ด้วยเหมือนกันในการใช้ทำนาปีช่วงต้นฤดูฝนในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยช่วงนี้ก็ขอให้ทุกภาคส่วนนั้นใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อให้ปริมาณน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดเพียงพอใช้อย่างไม่ขาดแคลนค่ะอย่าลืมนะคะว่าการใช้น้ำภาพรวมเนี่ยเราต้องใช้2 ภาคด้วยกันส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้กินใช้อุปโภคบริโภคส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของภาคการเกษตรนะคะถ้ามองลงไปแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะเขื่อนต่างๆทั้ง4 เขื่อนหลักของลุ่มน้ำเจ้าพระยาปริมาณการกักเก็บน้ำตอนนี้ก็แน่นอนนะคะจะสำรองไว้2 ส่วนนะคะทั้งการทำนาปีของลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้วยแล้วก็รวมถึงการเริ่มทำการเพาะปลูกนะคะเพื่อที่จะสำรองน้ำไว้ให้ชาวเกษตรกรด้วยเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อสายพูดคุยกับทางด้านรองอธิบดีกรมชลประทานบำรุงรักษานะคะจะมาบอกถึงสถานการณ์น้ำหลังจากนี้ไปนะคะว่าเป็นอย่างไรแล้วเราจะต้องประหยัดอย่างไรกันบ้างทั้งภาคการเกษตรด้วยแล้วก็เรื่องของการอุปโภคบริโภคด้วยนะคะตอนนี้รองอธิบดีสุเทพอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองอธิบดีคะครับสวัสดีครับมลดีครับค่ะตอนนี้ปริมาณน้ำที่จะให้ประชาชนไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนี้นะคะเพียงพอไหมคะผมต้องยืนยันอย่างนี้นะครับในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะครับในพื้นที่ใดที่ใช้นะครับแหล่งน้ำจากกรมชลประทานไปเพื่อการผลิตประปาหรือจะไปเรื่องของการอุปโภคบริโภคก็ตาม
กรมชลประทานยืนยันครับว่ามีปริมาณน้ำเพียงพอที่จะใช้ได้ตลอดฤดูแล้งนี้ และยังมีสำรองใช้นะครับ ในกรณีฝนเนี่ยอาจจะมาล่าช้าอีกนะครับ ถ้าฝนมาอาจจะปลายเดือนพฤษภาหรืออาจจะเดือนมิถุนายนนั้นเนี่ยกรมชลประทานก็ยังมีน้ำเพียงพอที่จะใช้ในด้านการอุปโภคบริโภคนะครับ ตลอดนะครับ ค่ะครับ ทีนี้ภาคการเกษตรล่ะคะ ในส่วนของภาคการเกษตรนะครับแน่นอนครับมีบางพื้นที่นะครับ หรือบางอ่างเก็บน้ำเท่านั้นนะครับ ที่มีปริมาณน้ำน้อย แต่อย่างไรก็ตามนะครับกรมชลประทานก็ยังยืนยันนะครับ ว่าในพื้นที่ใหญ่ๆโดยเฉพาะลุ่มเจ้าพระยาและลุ่มแม่กลอง ซึ่งกรมชลประทานนะครับ ขอมีประกาศออกไปนะครับ ให้ยุติการทำนาปรังในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับกรมชลประทานก็ยังยืนยันว่าในช่วงฤดูการทำนาปีในลุ่มเจ้าพระยานะครับ เราสามารถที่จะส่งน้ำนะครับ เพื่อการทำนาปีเนี่ยได้ตรงตามกำหนดที่กรมชลประทานได้ประกาศเอาไว้หรือได้ประชาสัมพันธ์เอาไว้คือตั้งแต่วันที่1 พฤษภาที่จะถึงนี้ครับมีบางพื้นที่เราได้เริ่มส่งไปแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกหรือสุโขทัยบางส่วนประมาณใกล้ๆ400,000 ไร่กรมชลประทานนะครับได้ส่งน้ำให้แล้วตั้งแต่ต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาในพื้นที่ของพิษณุโลกตอนล่างนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเช่นเดียวกันนะครับที่ต่อเนื่องกับทุ่งบางระกำนั้นกรมชลประทานก็เริ่มส่งให้แล้วตั้งแต่กลางเมษายนนี้ประมาณ 25,000 ไร่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นข้อมูลที่ยืนยันได้ว่าณวันที่1 พฤษภาเนี่ยก็สามารถส่งได้เต็มพื้นที่นะครับในทุกพื้นที่ของลุ่มเจ้าพระยาในลุ่มแม่กลองนะครับปกติแล้วในพื้นที่ของลุ่มแม่กลองนะครับก็จะใช้น้ำประมาณปลายมิถุนาหรือต้นกรกฎานะครับกรมชลประทานก็ประเมินแล้วว่ามีน้ำเพียงพอนะครับที่จะไปสนับสนุนนะครับในพื้นที่อื่นๆนะครับจะเป็นในภาคอีสานนะครับหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับหรือจะเป็นลำพะเพิงลำตะคองก็ตามเนี่ยนะครับประมาณต้นเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นฤดูการทำนาปีปกตินะครับของเกษตรกรในภาคนั้นกรมชลประทานก็ยังยืนยันว่านะครับเรามีน้ำเพียงพอที่จะสนับสนุนการทำนานะครับค่ะฟังแบบนี้แล้วเกษตรกรก็สามารถที่จะวางแผนในการเพาะปลูกได้เลยครับเตรียมการเพาะปลูกได้ครับขอบคุณท่านรองอธิบดีนะคะเป็นการบอกถึงความพร้อมในการส่งน้ำนะคะจากทางกรมชลประทานให้หลายภาคส่วนทีเดียวนะคะทั้งทางลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มแม่กลองรวมทั้งทางภาคอีสานด้วยนะคะก็เป็นในส่วนของการบริหารจัดการน้ำนั่นเองค่ะทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องกันมานะคะกรณีที่กรมอุทยานแห่งชาตินั้นมีการส่งหนังสือถึงวัดป่าหลวงตาบัวนะคะญาณสัมปันโนนะคะตอนนี้บอกว่าทางกรมอุทยานนี่นะคะเตรียมที่จะขอเสือคืนทั้งหมดแล้วนะคะก็เป็นการส่งหนังสือไปให้ถึงวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนค่ะที่จะดำเนินการขอตรวจสอบและรับมอบเสือของกลางทั้งหมดที่อยู่ในความดูแลของวัดเนี่ยนะคะกลับมาอยู่ในความดูแลของอุทยานค่ะหนังสือดังกล่าวเนี่ยระบุขอความร่วมมือจากทางวัดเนี่ยนะคะก็บอกว่าศุกร์ที่ 24 เมษายนทางกรมอุทยานจะดำเนินการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็รับมอบเสือของกลางทั้งหมดจากทางวัดโดยระบุเหตุผลว่าจากการที่นายสัตวแพทย์สมชัยวิเศษมงคลชัยอดีตสัตวแพทย์ผู้ที่รับผิดชอบดูแลเสือในวัดคือก่อนหน้านี้ออกมาแถลงข่าวนะคะว่าเสือที่อยู่ในความดูแลของทางวัดหายไป3 ตัวก็เลยตามมาด้วยกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะกรมอุทยานแห่งชาติก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันมีการส่งเจ้าหน้าที่ค่ะลงไปในวัดหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรนะคะกระทั่งเกิดกรณีข้อขัดแย้งในการตรวจยึดหมีควายไปตรวจสอบครั้งล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติก็เลยทำหนังสือขึ้นมาส่งถึงทางวัดเพื่อขอความร่วมมือในการดำเนินการนำเสือของกลางทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
ไปอยู่ในความดูแลของกรมอุทยานนะคะในสถานที่ที่เหมาะสมต่อไปนะคะอันนี้เป็นความคืบหน้าที่หยิบมาฝากกันนั่นเองนะคะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะวันหลงงานสงกรานต์นะคะหลายพื้นที่เมื่อวานนี้จัดเป็นวันสุดท้ายไปดูที่พัทยากันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นสำหรับที่พัทยาเองเนี่ยแหละค่ะเป็นกองขยะแบบนี้เต็มชายหาดเลยนะคะหลายคนเห็นแล้วบอกว่าเป็นภาพที่ออกมาดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ผู้สื่อข่าวก็ลงไปตรวจสอบชายหาดพัทยาเนี่ยแหละค่ะพบขยะหลายอย่างเลยกล่องโฟมถ้วยโฟมถุงพลาสติกแก้วกระดาษกระป๋องมาม่าก็มีหลอดพลาสติกด้วยเหมือนกันนะคะเต็มชายหาดเลยแบบนี้นักท่องเที่ยวรายหนึ่งนะคะก็บอกว่าชายหาดพัทยาหลังๆเนี่ยที่คสช.เข้ามาดูแลนะคะมาจัดระเบียบก็ดูสวยงามสะอาดสะอ้านมากขึ้นส่วนสาเหตุที่ขยะเต็มชายหาดก็น่าจะเกิดจากงานเทศกาลวันไหลพัทยานะคะซึ่งจัดไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีแต่ว่าอย่างไรก็ตามอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปดูแลพ่อค้าแม่ค้าที่มาตั้งแผงขายของแห่งนี้กันหน่อยนะคะเพราะว่าหลังงานเลิกไปเป็นภาพที่ออกมาแบบนี้ค่ะขยะเต็มพื้นที่เต็มชายหาดเลยก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่ค่ะส่วนทางด้านของท้องถิ่นเองเขาบอกว่าเมืองพัทยาก็ส่งเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปดูแลไปเก็บกวาดขยะเหมือนกันแต่ว่าก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าชายหาดพัทยาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะคะก็กำลังดำเนินการเก็บกวาดขยะตรงนี้อยู่ด้วยเหมือนกันละค่ะเอาละค่ะจากเมืองท่องเที่ยวพัทยาช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้าจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่จังหวัดชัยภูมิเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะเรื่องราวทั่วไทยในช่วงที่2ค่ะจะพาลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชัยภูมิกันไปดูการเปิดเวทีที่นั่นขึ้นมานะคะโดยทางด้านของนายวรรณพไพศาลพงศ์รองวิศวกรใหญ่ด้านก่อสร้างโครงการพื้นฐานตัวแทนการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะคือไปร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิคุณวิเชียรจันทระโนไทยจัดเวทีเปิดรับฟังความเห็นของชาวจังหวัดชัยภูมิเขาบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่จะมีการพิจารณาเสนอทางเลือกต่อรัฐบาลเป็นการเปิดเส้นทางรถไฟรางคู่สายใหม่ในภาคอีสานค่ะตอนนี้สรุปเหลือเพียง2เส้นทางหลักๆเท่านั้นนะคะ1คือสายจตุรัสชัยภูมิหนองบัวลำพูเลยนะคะอีกเส้นทางนะคะคือลำนารายเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูนะคะก็จัดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิสำหรับการเปิดรับฟังความเห็นครั้งนี้นะคะคือคนชัยภูมิให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีมาล้นห้องประชุมเลยนะคะห้องประชุมปกติจุได้ 1,000 คนมากันมากกว่านั้นอีกคึกคักมากค่ะมีการนำป้ายมาแสดงพลังแบบนี้ค่ะแจกจ่ายผ้าโพกหัวผ้าโพกศีรษะแสดงสัญลักษณ์ว่าคนชัยภูมิต้องการรถไฟรางรถไฟทางคู่นะคะเขาบอกว่ารถไฟทางคู่ต้องมาชัยภูมิค่ะก็มีตัวแทนของภาคส่วนต่างๆทั้งท้องถิ่นอย่างนายกเทศมนตรีคณะครูผู้บริหารเทศบาลก็ไปร่วมร้องเพลงคนชัยภูมิต้องการรถไฟด้วยนะคะทีนี้เพราะอะไรคนชัยภูมิถึงต้องการรถไฟหากรถไฟทางคู่ตัดผ่านที่จังหวัดชัยภูมิจริงอะไรจะเกิดขึ้นที่นั่นไปฟังจากปากของเลขาหอการค้านะคะในจังหวัดชัยภูมิกันคุณสิทธิพงศ์สุทธิศักดิ์ภักดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสิทธิพงศ์คะคุณสิทธิพลคะฮัลโหลค่ะคุณสิทธิพลสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณมลฤดีครับค่ะขอเรียนถามถึงการเปิดรับฟังความเห็นล่าสุดนะคะที่จังหวัดชัยภูมิคือคนชัยภูมิค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะคะสำหรับรถไฟทางคู่ที่จะตัดผ่านในจังหวัดหากมีการผ่านจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคนชัยภูมิจะได้อะไรจากรถไฟทางคู่คะผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนชัยภูมิเนี่ยรอคอยรถไฟเส้นนี้เนี่ยมาตลอดระยะเวลา30 ปีนะครับเรามีรถไฟมาจ่ออยู่ที่อำเภอจตุรัสซึ่งห่างจากจังหวัดชัยภูมิ40 กิโลนะครับถ้ารถไฟเส้นนี้ผ่านเนี่ยพี่น้องประชาชนตลอดเส้นแนวทางรถไฟ333 กิโล15 อำเภอ4 จังหวัดก็คือชัยภูมิขอนแก่นหนองบัวลำพูแล้วก็เมืองเลยนะครับจำนวนประชากรเส้นทางนี้ประมาณ2 ล้านกว่าคนเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางสายเศรษฐกิจที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งนะครับถามว่าเรามีอะไรแนวเส้นทางรถไฟเส้นทางเส้นนี้เนี่ยเรามีโรงงานน้ำตาลนะครับที่อยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟเนี่ย5 โรงงานนะครับเฉพาะมูลค่าการขนส่งที่โรงงานน้ำตาลซึ่งผลิตแล้วเนี่ยส่งออก 70% เนี่ย
ต้องนำน้ำตาลไปอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยมูลค่าการขนส่งทางรถเนี่ยมูลค่าปีหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าล้านบาท โอ้โหค่ะนะครับค่ะ เรามีเหมืองแร่โพแทสที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิซึ่งรถไฟผ่านนะครับเหมืองแร่โพแทสนี้มีแร่มหาศาลนะครับเพิ่งได้สัมปทานประธานบัตรมาจากกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นเหมืองแร่โพแทสแห่งแรกของประเทศไทยนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจตัวอื่นเนี่ยผมเรียนเลยว่าพืชผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นของชัยภูมิหนองบัวลำพูหรือเมืองเลยก็ดีเนี่ยยกตัวอย่างชัยภูมินะครับชัยภูมิเรามีข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังแล้วก็พริกเฉพาะมันสำปะหลังเนี่ยนะครับจังหวัดชัยภูมิมีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังเนี่ยเป็นหมายเลข 3ของประเทศค่ะซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับเรามี2โรงงานแป้งนะครับไม่นับรวมกับอุตสาหกรรมสิ่งทอซึ่งเรามีอยู่ประมาณ10 กว่าโรงงานนะครับมูลค่าเศรษฐกิจตัวนี้เนี่ยถ้าเส้นทางรถไฟเส้นนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าจุดคุ้มทุนที่การรถไฟจะลงมาทำเส้นนี้เนี่ยถือว่าคุ้มทุนที่สุดค่ะนะครับทีนี้พูดถึงเรื่องของจุดคุ้มทุนต่างๆด้านอุตสาหกรรมก็ดีเรื่องของการเกษตรก็ดีทีนี้เรียนถามถึงอีกหนึ่งด้านด้วยนะคะเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ผลกระทบสิ่งแวดล้อมวิถีการใช้ชีวิตตรงนี้จะไปมีผลกระทบด้วยไหมคะจากแนวเส้นทางรถไฟที่ผ่านเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเส้นทางรถไฟของจังหวัดชัยภูมิเนี่ยจะผ่านในแนวราบสักส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของประชาชนเนี่ยคงจะไม่กระทบอะไรเราไม่เฉียดแนวเราแค่เฉียดแนวอุทยานแห่งชาติบางแห่งแค่นั้นเองแต่ไม่ได้ผ่าเข้าไปในอุทยานนะครับซึ่งผิดกับอีกเส้นหนึ่งที่จะต้องผ่านทางภูเขานะครับตัวเลขที่ทางบริษัทที่ปรึกษารถไฟแจ้งเมื่อเช้าก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามูลค่าการก่อสร้างของเส้นทางจังหวัดชัยภูมิเนี่ยมูลค่า 90,000 กว่าล้านอีกเส้นทางหนึ่งที่จะผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยมูลค่าประมาณ130,000 กว่าล้านต่างกันประมาณ 16,000 ล้านนะครับตัวเลขจุดคุ้มทุนเนี่ยของเราจะดีกว่าอยู่ที่ 9% กว่านะครับท้ายที่สุดค่ะสั้นๆเลยนะคะหลังจากนี้ไปรับฟังความเห็นแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปจะไปยังไงคะในส่วนของหอการค้าจังหวัดชัยภูมิเองนะครับเราก็คงจะร่วมกับทางจังหวัดชัยภูมิอบจ.นะครับและเทศบาลเมืองรณรงค์ให้พี่น้องตื่นตัวในเรื่องนี้ต่อไปเราจะตามจนกว่าเราจะได้รถไฟเส้นนี้มานะครับและในวันพฤหัสที่23นะครับจะมีการปั่นจักรยานจากอำเภอเมืองไปที่อำเภอจตุรัสเพื่อรณรงค์เรื่องรถไฟนะครับเราจะไปจุดสิ้นสุดก็คือที่อำเภอจตุรัสที่สถานีรถไฟบ้านเดือนะครับก็จะมีชาวจังหวัดชัยภูมิร่วมมากพอสมควรครับเอาล่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่เราได้เห็นนะคะถึงเรื่องของประโยชน์จากรถไฟรางคู่ที่จะผ่านในจังหวัดชัยภูมิขอบคุณมากเลยค่ะครับขอบพระคุณครับค่ะสวัสดีค่ะหากมีความคืบหน้าอย่างไรคงจะติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับอันนี้เป็นเวทีเปิดความเห็นแล้วก็เรื่องของส่วนดีนะคะที่จะมีขึ้นหากมีการพาดผ่านของเส้นทางรถไฟที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้ไปดูเรื่องของมลพิษที่เกิดขึ้นในชุมชนกันบ้างนะคะเราได้เห็นปัญหานี้กันหลายพื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่ที่เจอเหมือนกันก็คือที่อำเภอเมืองเลยในจังหวัดเลยค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกลุ่มตัวแทนมวลชนร่วม100 คนค่ะเดินทางไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนายวิโรจน์ จิวรังสรรค์คัดค้านทวงถามความคืบหน้ากรณีที่มีบริษัทเอกชนที่เขาผลิตยางมะตอยเนี่ยนะคะไปเปิดกิจการในชุมชนบ้านหนองทุ่มไปอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคเลยเนี่ยแหละค่ะเป็นโรงงานยางมะตอยแห่งนี้กระทบกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของคนในชุมชนคือชาวบ้านเขากลัวจะเป็นต้นเหตุของโรคทางเดินหายใจในชุมชนค่ะเลยมาเรียกร้องเพิ่มเติมที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเลยเหมือนกันให้ไปตรวจสอบการทำงานของเทศบาลตำบลนาดินดำด้วยนะคะว่าเรื่องของการอนุญาตให้โรงงานแห่งนี้เข้ามาตั้งในชุมชนเนี่ยเป็นการอนุญาตด้วยขั้นตอนอย่างไรนะคะก็เป็นการยื่นเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านไม่ใช่เฉพาะแค่ในชุมชนอย่างเดียวนะคะก็ไปร้องเรียนต่อสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเลยนะคะแล้วก็เทศบาลนาดินดำด้วยนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตต่างๆนานาถึงการขอไปประกอบกิจการโรงงานของบริษัทแห่งนี้นะคะว่าทำไมถึงได้รับการขอใบอนุญาตประกอบกิจการนะคะ
แล้วก็มีการได้รับอนุญาตเข้ามาตั้งในชุมชนค่ะชาวบ้านก็มีการตั้งข้อสังเกตกันแบบนั้นชาวบ้านบอกว่าไม่ต้องการเอาโรงงานแห่งนี้เรียกร้องให้ทางอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะไปยื่นเรื่องผ่านทางผู้ว่าด้วยทำอย่างไรก็ได้เป็นการเร่งด่วนเลยให้โรงงานแห่งนี้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เครื่องจักรกลออกจากพื้นที่โดยเร็วนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบกับเรื่องของการดำรงชีวิตของชาวบ้านนั่นเองค่ะทางด้านอุตสาหกรรมจังหวัดเมื่อรับเรื่องไว้ก็บอกว่าการร้องเรียนของชาวบ้านตอนนี้นะคะทางอุตสาหกรรมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็สั่งห้ามการเดินเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าโรงงานไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายคาดว่าอาจจะเป็นการทดลองเดินเครื่องหรือว่าลักลอบเดินเครื่องขณะนี้ได้มีการฟ้องร้องในชั้นศาลแล้วก็ส่งเข้าไปยังกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อทำการเปรียบเทียบปรับแล้วในส่วนของการรื้อถอนนั้นก็ต้องเป็นไปตามกลไกของกฎหมายค่ะต้องรอกระบวนการทางศาลว่าจะมีคำสั่งออกมาอย่างไรจึงจะสามารถดำเนินการได้นะคะเมื่อไปร้องเรียนแล้วอุตสาหกรรมจังหวัดก็ชี้แจงออกมาแบบนี้นั่นเองล่ะค่ะพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายอินไซต์ท้องถิ่นค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะอินไซต์ท้องถิ่นเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูประเพณีเล่นผีแม่สีนะคะที่บ้านพลงลำบิดอยู่ที่ตำบลหนองสโหนในอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะเขามีการรวมกลุ่มกันค่ะแล้วก็เปิดการละเล่นประเพณีเล่นผีแม่สีขึ้นมานะคะนี่ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวส่งท้ายให้ไปติดตามบรรยากาศกันนะคะส่วนของรายชื่อผู้โชคดีออกมาแล้วค่ะ5 รายชื่อแต่ว่าจะเป็นใครพรุ่งนี้มาติดตามกันนะคะวันนี้ลากันไปพร้อมอินไซต์ท้องถิ่นสวัสดีค่ะช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะอินไซต์ท้องถิ่นจะขอพาคุณผู้ชมไปดูการละเล่นประเพณีเล่นผีแม่สีกันค่ะกลางทุ่งในหมู่บ้านพรงลำบิดจังหวัดตราดซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาก็จะมีการรวมตัวกันในเวลาตอนเย็นไปจนถึงกลางคืนเลยนะคะในช่วงเทศกาลวันนักขัตฤกษ์ตรุษสงกรานต์นั่นเองค่ะเพราะในระหว่างเดือนเมษายนชาวนาก็จะหมดจากฤดูการทำนาแล้วในช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาพักผ่อนเพื่อหาความสุขสนุกสนานร่าเริงกันค่ะโดยการประกอบพิธีกรรมนี้นะคะก็จะมีพ่อเฒ่าประจำหมู่บ้านทำหน้าที่เป็นพ่อผีในการไหว้ผีหลวงอัญเชิญผีแม่สีมาร่วมเล่นสนุกในวันสงกรานต์กับชาวบ้านโดยการอัญเชิญผีแม่สีนั้นก็จะให้ชาวบ้านเป็นร่างทรงนั่งปิดตาพนมมือถือธูป1 ดอกไว้บนครกไม้สำหรับตำข้าวในสมัยโบราณก่อนที่ร่างทรงพ่อผีนั้นจะทำหน้าที่อัญเชิญผีแม่สีโดยการร้องเพลงแม่สีจนกว่าจะเข้าสิงร่างทรงโดยจะแสดงอาการปล่อยธูปหลุดมือจากนั้นก็จะเริ่มลุกขึ้นร่ายรำตามจังหวะกลองและเสียงเพลงไปรอบๆวงค่ะโดยจะมีชาวบ้านร่วมกันร้องเพลงแล้วก็ร่ายรำไปข้างๆเพื่อช่วยประคับประคองร่างทรงไม่ให้ล้มอีกด้วยล่ะค่ะและในขณะเดียวกันนะคะก็จะมีการเคาะเกราะไม้ไผ่เป็นจังหวะแทนเสียงกลองพร้อมทั้งช่วยกันร้องเพลงเสียงดังสนั่นลั่นทุ่งและจะใช้เวลาประมาณ15 นาทีก็จะจบการละเล่นผีแม่สีของ1 คนค่ะจึงจะเริ่มทำพิธีผีแม่สีคนที่2และที่3ต่อไปเรื่อยๆค่ะสำหรับผีแม่สีเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ชาวบ้านในตำบลหนองสโหนถือปฏิบัติกันมานานนับ100 ปีแล้วนะคะแม้จะค่อนข้างห่างหายไปแต่ชาวบ้านกลุ่มนี้ก็ยังคงยึดมั่นและเปิดการละเล่นกันมาตลอดทุกๆปีเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของบรรพบุรุษไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอดกันตลอดไปค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับอินไซต์ท้องถิ่นวันนี้ที่เรานำประเพณีที่ดูเหมือนจะน่ากลัวแต่ก็แฝงไปด้วยความสนุกสนานของชาวบ้านที่นี่มาฝากคุณผู้ชมกันล่ะค่ะ